สวัสดีครับวันนี้เรามาทดสอบไฟไซเรนติดรถกันนะครับการยึดติดเป็นแบบตัวดูดยึดติดกับตัวถังรถแน่นครับและนี่ตัวต่อเข้ากับไฟในตัวรถจากนั้นเปิดและปรับจังหวะไฟตามที่ต้องการ